สวัสดีครับมาเจอช่องจอกับจอยนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำการเปรียบเทียบการเอาไฟล์ออกจากตัวกล้อง GoPro ด้วยการเชื่อมต่อสายแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็การเอาไฟล์ออกด้วยตัวอ่านการ์ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีไหนจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าแล้วก็สามารถทำงานได้เร็วกว่าหรือว่าแบบไหนที่สะดวกที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับวันนี้โต๊ะทดสอบเราก็จะมีทั้งเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็เครื่อง MacBook เอาให้รู้กันไปเลยว่าตัวไหนมันเหมาะกับการใช้งานจริงๆนะครับกล้องที่เราใช้ทดสอบวันนี้ก็จะเป็นตัว GoPro 12 นะครับก็จะมีสาย USB Type C แล้วก็ตัวการรีดเดอร์ของ Ugreen โมเดล CM304 โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับการรีดเดอร์ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นของ Ugreen นะครับ Ugreen ก็จะมีเป็น2หัวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีรูเสียบการ์ดแบบนี้ตัวนี้เสียบไมโครตัวนี้เสียบ SD นะครับเสียบแบบนี้สำหรับโหมดแรกที่เราจะทดสอบกันวันนี้ก็จะเป็นโหมดสาย USB นะครับโดยการเปิดออกมาตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อด้วยสายนะครับUSB Type C นะครับแบบนี้พอเราเชื่อมต่อนะมันก็จะขึ้นคำว่า USB connected แบบนี้นะครับทั้งจอด้านหน้าแล้วก็จอด้านหลังเลยเสียบสายแล้วก็กดปุ่ม power 1 ครั้งครับมันก็จะขึ้นคำว่า connected แบบนี้ในคอมพิวเตอร์เราก็กดมาที่ mycom หรือว่า disk PC เนาะมันก็จะขึ้น hero 12 black ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สามารถกดเข้าไปนะครับมันก็จะบอกว่า GoPro MTP Client Disk Volume MTP มันก็คือ Media Transfer Protocol นะครับเดี๋ยวเรามาดูความเร็วของมันของการเชื่อมต่อว่ามันสามารถโหลดไฟล์จากไอตัว GoPro ลงมาด้วยความเร็วได้ที่เท่าไหร่นะครับหน่วยมันจะเป็นเมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเปิดเข้ามาก็จะเห็นไฟล์ของเราอยู่ในโฟลเดอร์ DSIM แล้วก็100 GoPro ครับเปิดขึ้นมาไฟล์เพียบเลยเราจะลองโหลดสัก2 ไฟล์ขนาดประมาณ2 กิกกว่านะครับคลิกขวาแล้วก็ Copy ครับลองไปวางที่ไดซีของเราเดี๋ยวผมจะจับเวลาด้วยนะครับดูว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ในการถ่ายโอนไฟล์ขนาด2 กิกนะครับผมจะกดวางแล้วก็กด Start พร้อมกันนะครับ3 2 1 Goมันจะเร็วใช้ได้อยู่นะเสร็จไปแล้ว 1.6 ประมาณ30 วิไฟล์ 2.2 กิก2200ประมาณ 2,200 เนาะหาร30 วิได้ประมาณ73เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับถ้าเทียบหน่วยก็ประมาณเกือบ1 กิกะบิตต่อวินาทีนะก็เร็วอยู่นะครับการเชื่อมต่อโดยใช้สาย MTP นะครับเมื่อกี้เราเชื่อมต่อด้วยสาย Type C เนาะเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อด้วยสาย USB ที่เขาแถมมานะ
ใส่ของ GoPro ขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับกด power 1 ครั้งมันก็จะ connect ที่ My Com เราก็เจอแล้ว 3 2 1 ไปครับสายมีผลไหมเมื่อกี้เราใช้ Type C ตอนนี้ใช้ USB Type A นะครับเหมือนจะมีผลอยู่นะเนี่ยจบที่1 นาที 13นะครับ2200 1 นาที 13ก็คือ73วินาทีหาร73ครับโอ้โหความเร็วอยู่แค่30เอง30เมกะไบต์ห่างจาก Type C ครึ่งต่อครึ่งเลยนะเมื่อกี้เราได้73นะหลายคนอาจจะงงว่า Type C คืออะไรนะ Type C คือตัวหัวชนิดใหม่แบบนี้นะส่วน Type A ก็จะเป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้ USB Type A นะครับตัวนี้เป็น Type C จะเร็วกว่าเป็นหัวพอร์ตรุ่นใหม่กว่านะตัวนี้คือ Type C ตัวนี้คือ Type A นะครับเดี๋ยวเรามาลองกับเครื่อง Mac ว่ามันสามารถเชื่อมต่อแบบ MTP ได้ไหมเท่าที่อ่านดูมันทำไม่ได้นะต้องใช้การ Import เอามัน Copy ตรงๆไม่ได้สายที่ใช้ได้ก็จะเป็น USB Type C เท่านั้นขึ้นเหมือนกันครับส่วนของเครื่อง Mac มันจะให้เราไป Import ด้วยแอป Photo นะครับเข้ามาแล้วก็มันจะเห็น GoPro Hero ชื่อ Hero 12 Black ขึ้นมาแบบนี้มันจะไม่สามารถ Copy ไฟล์โดยตรงเหมือน Windows ได้นะครับมันจะให้เรา Import เข้าซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยสะดวกวิธีที่สะดวกที่สุดของเครื่อง Mac ก็คือใช้ตัวการ Reader ตัวนี้ไปเสียบเข้า Type C แล้ว Copy ลง Movie ได้เลยนะจะสะดวกกว่าแต่ถ้าเราไม่มีตัวการ Reader เราก็ใช้วิธีการเลือกแล้วก็ Import ก็ได้นะแบบนี้แล้วก็เลือก Import เข้านะครับมันก็จะมาอยู่ใน Import ผมมองว่ามันทำงานยากไฟล์ที่เรา Import เข้าเมื่อกี้นะก็จะมาอยู่ใน Import แบบนี้แล้วค่อย Copy เอาไปใส่ My Movie แต่วิธีการเสียบโอนข้อมูลแบบนี้มันมีข้อเสียก็คือเครื่องมันร้อนนะครับร้อนวูบๆเลยเสียบแป๊บเดียวเองแล้วก็มันไม่เร็วเท่าที่ควรผมว่าวิธีการที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นการถอดการ์ดออกแล้วก็เสียบกับตัวการ Reader นะครับตัวนี้ซึ่งหัวมันก็จะมีทั้งหัวเป็น Type A คือรุ่นเก่าแล้วก็ Type C คือรุ่นใหม่เลยมันสามารถเสียบเข้ากับตัวเครื่อง Mac หรือว่าเครื่อง PC ได้เลยนะครับใช้แบบนี้สะดวกกว่านะผมว่าแล้วก็เครื่องเราก็ไม่ร้อนด้วยตอนนี้เครื่อง GoPro ขนาดผมถอดแบตนะปกติถ้าผมจะถ่ายโอนข้อมูลผมจะถอดแบตเสมอเพราะว่ามันร้อนวูบๆเลยจับแทบไม่ได้เลยนะแค่เสียบเข้าแป๊บเดียวเองนะครับพอเราเสียบเข้ากับเครื่องเนาะมันก็จะขึ้นเป็นไดร์มาแบบนี้นะครับเราก็เปิดเข้าไป Copy เอาข้อมูลได้เลย Copy เอาเลย
แล้วก็ไปวางที่มูวี่ตั้งชื่อโฟลเดอร์แล้วก็วางลงได้เลยแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาเทสความเร็วกันบนเครื่อง PC ก็ได้นะว่ามันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่เสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราไม่ใช้เราก็กด eject มันออกแค่นี้เรียบร้อยครับเราก็ถอดการ์ดออกมาต้องเราก็ไม่ค่อยร้อนด้วยเดี๋ยวผมจะเสียบเทสด้วย USB Type C นะบนเครื่อง PC นะครับพอเราเสียบการ์ดเข้าไปมันก็จะมองเห็นมันก็จะมองเห็นเป็นไดร์หนึ่งบน MyCom เลยนะประมาณนี้นะครับมองเห็นเป็นไดร์ G ไปเลยก็จะมีโฟลเดอร์ DSIM 100 GoPro แล้วมีไฟล์เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะลองดาวน์โหลดดูว่ามันใช้ความเร็วเท่าไหร่นะ2ไฟล์เมื่อกี้นะครับCopy ไว้ไปที่ Daisy โฟลเดอร์เดิมครับ3 2 1 go โหมดนี้มันบอกความเร็วมาเลยนะครับว่าวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้84 85 82ดูเวลาครับ22 23ประมาณ27วินะครับเฉลี่ยประมาณ80กว่า82ถึง85นะครับ82ถึง85เมกะไบต์ต่อวินาทีนะก็ไม่เร็วต่างจากตัวเมื่อกี้เท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันได้เรื่องความสะดวกแล้วก็ได้เรื่องตัวกล้องเราไม่ร้อนด้วยแหละถนอมกล้องด้วยมันก็จะมองเป็น USB ได้นะเวลาเราเลิกใช้งานเราก็ eject มันออกปุ๊บแล้วค่อยถอดการ์ดออกนะเสร็จแล้วก็ถอดการ์ดออกประมาณนี้ครับผมว่าแบบนี้ก็สะดวกดีหรือว่าใครยังไม่มีตัวนี้ก็ใช้สายก็ได้เนาะความเร็วก็ไม่ต่างกันมากประมาณ70กับ80แต่เร็วกว่านิดนึงตัวอ่านการเร็วกว่านิดนึงอาจจะด้วยสเปคของการ์ดหรือไม่ก็สเปคของตัวช่อง USB นะเพราะว่าคอมเราก็เก่าพอสมควรแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะตัวกล้องมันก็จะผมว่ามันไม่ร้อนบ่อยอ่ะมันก็น่าจะเผื่ออุบิเหตุเนาะตัวนี้มันก็จะได้ไม่พังง่ายนะตัวการ์ดนึงไม่แพงนะแต่ว่าตัวกล้องมันแพงกว่าก็การรีดเดอร์ก็ตัวละ200 กว่าบาทหรือ300 บาทประมาณนี้นะใช้แบบนี้อาจจะสะดวกกว่าเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งเครื่องMac เครื่อง PC เลยมันสะดวกกว่าเอาง่ายๆเพียงแต่ว่าเราต้องมาถอดการ์ดออกให้เฉยโอเคสำหรับวันนี้ก็ทดสอบให้ดูคร่าวๆเนาะของวิธีการถ่ายโอนข้อมูลจากกล้อง GoPro ลงคอมว่าเราใช้วิธีไหนที่มันสะดวกที่สุดสำหรับผมตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ผมก็จะใช้ตัวการรีดเดอร์ตัวนี้เนาะรู้สึกว่ามันสะดวกสบายกว่าในการเอาภาพลงนะส่วนการใช้สายผมว่ามันทำให้เครื่องมันร้อนมองว่าระยะยาวอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับอุปกรณ์เราถ้าสมมุติเราต้องโหลดไฟล์เต็มการ์ดเนี่ย100 กว่าบางคนอาจจะใส่เมมใหญ่กว่าผมสมมุติใส่512กิกหรือว่า256กิกเนี่ยโหลดกันกว่าจะเสร็จเครื่องมันน่าจะร้อนมากเนี่ยขนาดผมถอด
แบตออกนะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แบตด้วยเสียบสายแล้วก็ลองโหลดร้อนมากเลยสำหรับใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามวิธีการที่ตัวเองถนัดบางคนไม่ชอบถอดการ์ดก็เสียบสายก็ได้แต่มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องความร้อนของตัวกล้องเราแหละก็ลองเลือกดูกันเอานะครับบางทีบางคนอาจจะมองว่าถอดการ์ดบ่อยๆอาจจะไม่ดีก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับตัวการ์ดรีดเดอร์ซื้อแบบนี้มาใช้ก็ดีพอเสร็จแล้วเราก็เสียบการ์ดกลับคืนนะครับแค่นี้โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องแจ๋วกับจ่อยนะคะขอบคุณค่ะ